สวัสดีเพื่อนๆที่ใช้รถและสวัสดีเพื่อนๆที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องรถนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำในการเปลี่ยนจานดิสเบรกนะครับเห็นไหมจานดิสเบรกมันเป็นคลื่นนะครับมันเป็นรอยนะเวลาเหยียบเบรกแล้วเนี่ยอาการที่มันจะเกิดขึ้นมาก็คือมันจะมีเสียงดังนะครับแล้วก็มันสู้เท้านะครับซึ่งถ้าเราปล่อยทิ้งไว้เนี่ยไอจานเบรกที่มันเป็นรอยเป็นเส้นเป็นริ้วเนี่ยมันจะไปกินผ้าเบรกนะครับทำให้ผ้าเบรกเนี่ยสึกหรือว่าผ้าเบรกหมดเร็วขึ้นเร็วกว่ากำหนดนะครับซึ่งในการเปลี่ยนจานดิสเบรกของ Isuzu Mu7 นะครับตัวนี้จะมีระบบเบรก ABS มาด้วยนะครับเราทำความรู้จักกันนิดหนึ่งนะครับระบบเบรก ABS เนี่ยมันจะมีฟันเฟืองที่อยู่ติดกับเพลาที่มันหมุนเนี่ยมันจะเป็นตัวติดอยู่ด้านหลังของจานดิสเบรกนะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์ ABS เพื่อตรวจจับความเร็วของการหมุนของฟันเฟือง ABS นะครับรถรุ่นใหม่ๆนะครับจะมีระบบ ABS มาหมดแล้วนะครับแล้วก็เวลาเปลี่ยนจานดิสเบรกเนี่ยสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับก็คือตัวฟันเฟือง ABS เนี่ยครับมันจะติดอยู่ด้านหลังของเพลาที่มันหมุนนะครับตามมาเลยนะครับที่เราจะทำการเปลี่ยนจานดิสเบรกนะครับหลักๆเลยนะครับว่ารถบางรุ่นนะครับจะมีลักษณะที่ใช้จานดิสเบรกครอบเข้าไปที่ดุมลูกปืนล้อนะครับบางรุ่นก็จะใช้น็อตล็อกระหว่างดุมลูกปืนล้อกับจานดิสเบรกนะครับมันก็จะมีแค่นี้นะครับ2อย่างไม่ครอบก็ใช้น็อตล็อกนะสองระบบนะครับก็รถ Isuzu Mu7 นะครับก็จะเป็นแบบใช้น็อตล็อกระหว่างดุมลูกปืนล้อกับจานดิสเบรกฉะนั้นเราต้องถอดทั้งดุมออกมาเลยนะถอดทั้งคอม้ามันออกมานะครับรถคันนี้ทำช่วงล่างด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวเป็นอย่างไปนะครับก่อนอื่นเลยเราต้องถอดตัวของตัวลูกปืนล้อนะครับลูกปืนล้อหน้าเนี่ยเอาออกมานะครับแล้วก็ถอดดุมออกมาก่อนเพื่อจะทำการเปลี่ยนตัวของจานดิสเบรกนะครับและที่สำคัญเนี่ยมันจะมีฟันเฟืองซึ่งติดอยู่กับดุมลูกปืนล้อนะฮะฟันเฟืองที่จะมีคล้ายๆกับวงจักรนะครับวงจักรอันนั้นนะครับใช้สำหรับในการหมุนนะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์ ABS นะครับเป็นตัวจับวัดความเร็วของจานนะหรือว่าของเผาลูกปืนล้อนะครับว่ามันหมุนไปขนาดไหนนะครับหมุนไปกี่รอบนะครับแล้วก็คำนวณหานะครับแล้วก็ตัวในระบบ ABS เนี่ยมันจะมี2ส่วนนะส่วนที่เป็นระบบไฟฟ้าก็คือเซ็นเซอร์ ABS แล้วก็ส่วนที่เป็นกลไกก็คือฟันเฟืองนะครับฟันเฟืองเดี๋ยวเราจะต้องใส่ขั้นตอนสุดท้ายนะครับก่อนอื่นเราจะต้องใส่น็อตนะครับล็อกระหว่างดุมลูกปืนล้อกับตัวจานดิสเบรกก่อนนะครับตัวจานดิสเบรกจานใหม่เนี่ยจะมีขนาดที่เป็นมาตรฐานของเขานะครับเมื่อจานดิสเบรกใช้ไปนานๆเนี่ยมันจะสึกนะครับพอสึกไปเนี่ยถ้าเราเจียมากๆเนี่ยมันก็จะเกิดอันตรายนะครับอันตรายมากเลยครับเวลาเราใช้ความเร็วสูงๆหรือว่าเราขึ้นทางลาดชันมากๆหรือว่าลงทางลาดชันมากๆเนี่ยมันจะเกิดความร้อนสะสมที่จานดิสเบรกนะครับยิ่งจานดิสเบรกบางเนี่ยความร้อนที่มันสะสมมากๆเนี่ยมันจะทำให้การถ่ายความร้อนจากจานดิสเบรกไปสู่ตัวคาลิปเปอร์เบรกและก็ไปสู่ในน้ำมันเบรกนะครับในตัวของดิสเบรกเนี่ยมันจะมีตัวคาลิปเปอร์เบรกใช่ไหมครับเพื่อทำหน้าที่หยุดรถนะครับ
เมื่อจานเบรกมันบางลงในกรณีที่เราเจียจานดิสเบรกมากๆเนี่ยมันจะมีขนาดที่บางพอมันบางปุ๊บเนี่ยเวลาเราเบรกบ่อยๆเนี่ยความร้อนที่มันเกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นเร็วมากเพราะว่าจานมันบางนะครับเมื่อจานมันเกิดความร้อนเนี่ยมันจะถ่ายความร้อนจากจานดิสเบรกเนี่ยไปสู่ตัวลูกสูบก็คือลูกสูบของคาลิเปอร์เบรกนะครับเมื่อสู่คาลิเปอร์เบรกเนี่ยมันจะตรงคาลิเปอร์เบรกเนี่ยมันจะมีน้ำมันเบรกใช่ไหมครับน้ำมันเบรกเนี่ยเมื่อเจอความร้อนมากๆเนี่ยมันจะเกิดการเดือดของน้ำมันเบรกนะครับทำให้เกิดโอกาสที่เบรกมันเฟดนะฮะเบรกเฟดก็คืออาการของเบรกเฟดก็คือเวลาเราเหยียบเบรกนะครับมันจะไม่ทำงานเต็มที่คือเหมือนกับว่ามันไม่มีแรงดันของน้ำมันเบรกเข้าไปผลักตัวลูกสูบคาลิเปอร์เบรกเพื่อจะไปยันภาพดิสเบรกทำหน้าที่ในการหยุดรถนะครับมันก็จะเกิดการเหมือนกับเบรกมันหยุ่นเท้าหรือว่ามันนิ่มนะนั่นนะคืออาการที่ตัวจานดิสเบรกบางมากๆเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดอาการแบบนี้ผลที่ตามมาก็คือเบรกเราจะไม่อยู่นะเบรกไม่อยู่นะครับบางท่านที่อ่านข่าวก็จะเจอว่ารถที่ลงเขาเนี่ยเกิดอาการเบรกไม่อยู่ก็จะเกิดการอุบัติเหตุเกิดการชนได้นะครับนั่นนะครับคือสิ่งที่อันตรายมากๆนะครับฉะนั้นจานดิสเบรกเนี่ยมันมีลิมิตหรือว่ามีข้อห้ามว่าควรเจียในขนาดที่เท่าไหร่นะถ้ามันบางมากๆก็ไม่สมควรที่จะเจียนะก็เปลี่ยนจานดิสเบรกใหม่ไปเลยนะครับจานดิสเบรกใหม่มันก็จะมีความหนาขึ้นนะครับเวลาเราใช้เบรกบ่อยๆเนี่ยความร้อนที่มันจะสะสมเนี่ยมันจะช้านะฮะเบรกบางมันจะร้อนเร็วเบรกหนามันจะร้อนช้านะครับประกอบกับถ้ามันไม่มีริ้วไม่มีรอยนะครับเป็นจานเรียบๆนะผ้าเบรกใหม่ๆนะผ้าเบรกดีๆเนี่ยมันก็จะทำให้การสึกหรอของผ้าดิสเบรกเนี่ยเป็นไปได้ช้าลงนะครับหรือว่ายืดอายุการใช้งานของผ้าดิสเบรกเนี่ยไปกิโลเลยนะครับก็วิธีการในการเปลี่ยนก็มีแบบขั้นตอนนั้นนะครับแล้วก็ควรจะเปลี่ยนลูกปืนล้อด้วยนะครับเพราะว่าลูกปืนล้อเนี่ยเมื่อผ่านการใช้งานมันนานๆเนี่ยมันก็จะมีการสึกหรอของลูกปืนล้อนะครับอันนี้ก็สำคัญนะครับเคยผมนั่งดูข่าวเมื่อเช้านี้นะเห็นรถบรรทุกนะ18ล้อหรือเปล่าเนี่ยที่ล้อมันหลุดไฟไหม้ที่ล้อหลุดนะครับแล้วก็เกิดยางระเบิดขึ้นมาเนี่ยก็ส่วนหนึ่งก็มาจากตัวของลูกปืนล้อนะครับลูกปืนล้อเมื่อใช้ไปนานๆเนี่ยมันจะมีการสึกล้อนะครับทำให้มันมีช่องว่างนะครับแล้วก็มันก็จะเกิดความร้อนของลูกปืนล้อนะครับประกอบกับการขาดการดูแลนะครับเนื่องจากว่าลูกปืนล้อมันต้องมีจาระบีเป็นสิ่งที่หล่อลื่นนะครับเพราะว่าโลหะกับโลหะเสียดสีกันเนี่ยมันจะต้องมีตัวกลางซึ่งเป็นตัวจาระบีเนี่ยป้องกันนะครับในการเสียดสีมันจะเกิดความร้อนนะครับฉะนั้นเราก็ควรเปลี่ยนลูกปืนล้อไปนะครับแล้วก็เปลี่ยนซีนลูกปืนล้อซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับป้องกันไม่ให้น้ำหรือว่าจาระบีไหลออกไปข้างนอกนะครับเมื่อจาระบีเนี่ยมันอยู่ในดุมลูกปืนล้อเนี่ยเมื่อเราใช้งานเนี่ยถ้าจาระบีดีๆเนี่ยมันก็จะกลายเป็นของเหลวนะจากครีมก็จะกลายเป็นของเหลวนะครับมันก็จะเคลือบไปในส่วนต่างๆของลูกปืนล้อนะครับทำให้การเสียดสีของโลหะ2อย่างไม่ว่าจะเป็นลูกปืนล้อกับตัวปอกของลูกปืนล้อเนี่ยทำได้แบบสมบูรณ์แบบนะครับถ้าเกิดจาระบีเราแห้งเนี่ยมันก็จะเกิดการเสียดสีกันอย่างรุนแรงนะทำให้เกิดความร้อนสะสมขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เกิดไฟลุกไหม้ได้นะฮะนี่คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะฉะนั้นเราก็ควรจะเปลี่ยนตัวลูกปืนล้อแล้วก็เปลี่ยนจาระบีนะจาระบีที่ใช้ก็ควรจะเป็นจาระบีที่สามารถทนความร้อนได้สูงแล้วก็มีการเป
เปลี่ยนแปลงสภาพนะครับจากครีมเนี่ยให้กลายเป็นคล้ายๆของเหลวขึ้นมานะครับเพื่อจะไปเคลือบในส่วนต่างๆมันจะเป็นส่วนที่ดีนะครับแต่ถ้าจาระบีที่มันแข็งตัวนะครับอยู่ข้างในเนี่ยมันจะมีบางรุ่นนะครับมันต้องใช้ให้ถูกกับงานที่เราจะต้องใช้นะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่างที่ผมบอกนะครับคือซีนนี่ก็คือสำคัญมากนะครับเราจะต้องเปลี่ยนซีนใหม่ทุกครั้งนะครับเพราะว่าซีนเนี่ยมันป้องกันหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นน้ำนะครับหรือว่าป้องกันไม่ให้จาระบีที่อยู่ข้างในเนี่ยกระเด็นกระดอนออกไปข้างนอกดุมลูกปืนล้อได้นะครับส่วนวิธีในการกดลูกปืนล้อเพื่อจะเอาจาระบีเข้าไปในซอกในมุมของลูกปืนล้อเนี่ยผมก็ใช้วิธีการกดลูกปืนล้อเข้าไปที่กระป๋องของจาระบีเลยนะแล้วกดลงไปเลยกดลงไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะตัวของจาระบีเนี่ยมันก็จะแทรกซึมเข้าไปตามเม็ดของลูกปืนนะครับมันก็มีหลายวิธีนะไม่ว่าจะใช้วิธีตกลูกปืนล้อไปที่ฝ่ามือนะครับโดยใช้จาระบีมาป้ายไว้ที่ฝ่ามือข้างซ้ายเรานะแล้วก็ใช้มือข้างขวาเราเนี่ยตบเอาลูกปืนล้อตบเข้าไปนะมันก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะแต่ก็แล้วแต่ความถนัดนะครับอันนี้ส่วนอีกวิธีหนึ่งผมก็ทำให้ดูแล้วนะครับผมนี่อาจจะต้องเจอกับมิวเซเว่นบ่อยหน่อยนะครับเพราะว่าผมคันนี้ทำช่วงล่างนะครับเดี๋ยวก็จะไปรีวิวในการเปลี่ยนช่วงล่างให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับแล้วก็กำลังทำเรื่องเกียร์เกียร์ออโต้ของมิวเซเว่นนะครับทำให้มันแรงขึ้นนะครับคือทำยังไงให้รถมันวิ่งดีขึ้นแล้วก็รถมิวเซเว่นเนี่ยมันมีปัญหาก็คือเวลาออกตัวเนี่ยมันออกตัวค่อนข้างอืดนะครับฉะนั้นเดี๋ยวต้องลองติดตามมาดูนะครับว่าผมจะทำวิธีแบบไหนนะสำหรับเกียร์ของมิวเซเว่นนะฮะอาจจะต้องเจอกันบ่อยหน่อยนะฮะสำหรับสาวกที่ใช้มิวเซเว่นหรือว่าใช้อิซูซุนะฮะ D-Max นะครับก็เป็นเครื่องตัวเดียวกันนั่นแหละครับเดี๋ยวก็มาเจอกันนะครับขั้นตอนนี้ก็เหมือนที่ผมบอกครับคืออัดเข้าไปในกระป๋องจาระบีเลยนะเป็นวิธีที่รวดเร็วกว่าวิธีที่ใช้ตบลูกปืนล้อเข้าไปที่ฝ่ามือนะถ้าอยากดูวิธีตบเนี่ยก็ไปดูใน EP เก่าๆนะครับผมก็รีวิวไว้นะฮะตั้งแต่ตอนทำ YouTube ใหม่ๆนะฮะอันนี้ก็ลัดมาอีกวิธีหนึ่งเลยนะครับผมจะสังเกตนะครับว่าของ Isuzu Mu7 เนี่ยเขาทำมามันมีรูตรงกลางนั่นก็หมายความว่ามันจะมีรถขับเคลื่อน4ล้อนะฮะมันก็จะทำเผื่อไว้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวขับเคลื่อน2ล้อเนี่ยมันก็จะประกอบคล้ายๆกันเลยนะคล้ายๆกันนะครับคือเวลาเราล็อกลูกปืนล้อเนี่ยมันจะมีผมเรียกมันว่าแหวนมันไม่ใช่แหวนจักรเนี่ยมันจะเป็นแหวนล็อกนะครับแล้วก็มีน็อตนะครับเป็นหัวไขควงนะครับล็อกไป3ตัวนะครับวิธีนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับคือมันไม่ต้องใช้แหวนจักรแล้วก็ใช้ปีนล็อกร้อยนะครับถ้าเป็นรถขับเคลื่อน2ล้อรุ่นเก่าๆนะครับถ้าเป็นรถขับเคลื่อน2ล้อรุ่นใหม่เขาจะเป็นลูกปืนแบบคล้ายๆกับรถเก๋งนะครับรถเก๋งแต่คันนี้นะยังใช้ลูกปืนตับนอกตับในอยู่คล้ายเป็นรถรุ่นเก่านะรถรุ่นเก่าจะใช้ระบบนี้ก็คือลูกปืนจะมี2ตับนะฮะตับนอกคือตับใหญ่นะตับในยังไม่ใช่ดิตับในคือตับใหญ่ตับนอกคือตับเล็กนะครับมันก็จะเป็นระบบรุ่นเก่ามันผมว่าอายุการใช้งานมันดีกว่ารุ่นใหม่นะครับรุ่นใหม่มันมีความสะดวกสบายก็จริงนะครับแต่ว่าอายุการใช้งานมันสู้รุ่นเก่าไม่ได้รุ่นเก่าทนกว่านะครับแต่ว่ารถรุ่นใหม่ๆจะไม่มีแบบนี้แล้วนะคือใช้ลูกปืน
ตับนอกกับตับในนะครับมันก็จะกลายเป็นรถรุ่นใหม่ๆไปแล้วนะครับก็คือใช้เป็นตับใหญ่ๆตับเดียวแล้วก็ใช้ไฮดรอลิกอัดลงไปนะครับแล้วก็ใช้น็อตล็อกนะครับล็อกตัวลูกปืนล้อไว้นะครับตัวของลูกปืนล้อที่เป็นใช้2ตับเนี่ยผมเคยซ่อมรถคันหนึ่งนะคือเขาใช้งานมานานมากเลยนะครับเป็นล้านกิโลเลยนะครับก็ฉะนั้นรถรุ่นเก่าเนี่ยเป็นระบบที่ดีมากๆนะครับพอมาเป็นรถรุ่นใหม่แล้วเนี่ยผมคิดว่าอายุการใช้งานของรถรุ่นใหม่เนี่ยสู้รถรุ่นเก่าไม่ได้เลยนะครับเหมือนกับว่าเขาทำรถมาต้นทุนถูกลงแต่ก็ยังขายแพงขึ้นนะไม่ใช่ว่าต้นทุนถูกแล้วขายถูกมันไม่ใช่นะครับเมื่อก่อนเนี่ยเขาทำรถมาต้นทุนเขาอาจจะสูงนะครับเขาก็เลยขายราคาสูงนะครับเมื่อเทียบเงินสมัยก่อนกับสมัยนี้สมัยนี้มันแพงกว่าสมัยก่อนนะครับอย่างเช่นรถเอาง่ายๆรถมังกรทองนะครับอีซูซุมังกรทองสมัยนี้ก็ยังมีวิ่งอยู่นะครับแต่ว่าเครื่องเขาก็ทนถึกบึกบึนนะครับทรหดทนทายาทเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างไม่ว่าจะเป็นลูกปืนล้ออะไรเขาทนทานหมดนะครับแต่พอเป็นรุ่นใหม่ๆนะเพื่อนๆจะสังเกตได้นะครับไม่ว่าจะเป็นพวก D-Max หรือว่าอะไรเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยทนแล้วนะครับหลังจากนั้นผมก็ทำการเทสทดสอบนะครับว่ามีเสียงมีอะไรไหมนะครับในการเปลี่ยนแล้วก็เทสระบบ ABS นะครับเพราะว่าเราลื้อตัวฝันเฟืองของ ABS ออกมาแล้วก็ประกอบกลับคืนไปนะครับมันจะมีการโชว์อะไรเกิดขึ้นไหมนะครับยังไงก็ขอบคุณนะครับในการติดตามรับชมนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่กดติดตามหรือกด Subscribe ก็รบกวนนิดนึงครับกดติดตามกด Subscribe เพื่อจะได้รับข่าวสารใหม่ๆจากช่องของเรานะครับแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ผลิตคลิปใหม่ๆออกมาให้ได้รับชมนะครับอยากให้ผมทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรอยากให้ผมรีวิวเกี่ยวกับระบบอะไรก็บอกมาได้เลยนะครับถ้ามีรถตรงกับคอมเมนต์นะครับหรือว่าความคิดเห็นเนี่ยผมจะรีบทำคลิปให้โดยเร็วเลยนะครับเจอกับผมได้ใหม่นะครับคลิปหน้าว่าผมจะทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรคลิปนี้สวัสดีครับผม